วัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของหลวงพ่อฤาษีนะครับลิงดำนะครับเรื่องพระเจ้าของถ้ำหุงข้าวท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่16 กรกฎาคม 2533 เมื่อถึงเขาช้อนเดือตอนนั้นก็ปรากฏว่าหลวงพ่อปานท่านรู้จักกับพระที่เขาช่อนเดือวงเล็บความจริงพระที่เขาช่อนเดือนี้รู้สึกว่าอายุจะน้อยกว่าหลวงพ่อปานมากถ้าจะประมาณอายุจริงๆก็ประมาณ50เศษหลวงพ่อปานเวลานั้น60เศษวงเล็บปิดท่านมีท่าทางกระปรี้กระเป๋าแข็งแรงมีการคล่องตัวมากเพราะอยู่เขาช่อนเดือนี้มารู้จักเอาสมัยหลังสมัยที่มาอยู่ชัยนาทแล้วเมื่อไปพบถ้ำนั้นเข้าจึงได้ทราบว่าถ้ำนี้เราเคยมาเมื่อสมัยมาธุดงค์แล้วก็เดินไปทั่วบริเวณทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนของเก่าหมดก็แน่ใจว่าเป็นถ้ำนี้แต่ว่าเวลานั้นเป็นป่าชักบรรดาท่านพุทธบริษัทกลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าสุนัขหอนจากบ้านก็แสดงว่าไกลบ้านมากพอเข้าไปพักท่านก็อาศัยอัธยาศัยดีมากท่านจัดสถานที่ให้นอนให้หลับของถ้ำเหมือนกับเป็นห้องนอนกันแบบสบายๆไม่รวมกันไม่ต้องปรากฏแต่ว่าพอตื่นขึ้นเช้าเวลาสายนิดหน่อยท่านก็ถามหลวงพ่อปานว่าจะฉันข้าวไหมหลวงพ่อปานบอกว่าฉันตามปกติแต่ความจริงการไปคราวนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทหลวงพ่อปานก็ดีคณะที่ไปร่วมก็ดีกินข้าวจากเทวดากินข้าวจากนางฟ้ากันแต่ว่าพอตื่นเช้าวันนั้นหลวงพ่อปานไม่สั่งให้ออกบิณฑบาตตามปกติก็ถือว่าคำสั่งต้องเป็นคำสั่งเมื่อไปกับหัวหน้าหรือครูบาอาจารย์ในเมื่อท่านสั่งอย่างไรเราทำอย่างนั้นท่านไม่สั่งเราไม่ทำก็คิดว่าวันนี้เราจะกินข้าวที่ไหนกันนั่นก็เป็นเรื่องของท่านถ้าไม่มีข้าวจะกินเราก็อยู่ด้วยทำปิติวงเล็บเปิดคำว่าทำปิติหมายความว่ามีความอิ่มใจในธรรมวงเล็บปิดถ้าจะถามว่ามีความอิ่มใจพอแล้วหรือก็ต้องตอบว่าการเดินทางคราวนี้นั้นมีความอิ่มใจพอมากเป็นอย่างยิ่งเพราะว่ามีครูบาอาจารย์ควบคุมไปและประการที่สองรอบๆข้างมีท่านที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าคุมไปมากทำให้มีการสดชื่นมากพอตอนสายมานิดๆพอตะวันขึ้นไม่สายมากสักโมงเช้าได้ละมือมั้งพระเจ้าของถิ่นท่านก็ถามว่าจะฉันข้าวไหมหลวงพ่อปานบอกว่าฉันท่านก็เอื้อมมือไปหยิบหม้อดินใหม่เอี่ยมวงเล็บเปิดความจริงนั่งอยู่ที่นั่นก็มองไม่เห็นหม้อดินไม่ทราบว่าท่านวางไว้ที่ไหนแต่ว่าเวลาเมื่อท่านต้องการท่านเอื้อมมือไปหยิบปั๊บได้หม้อดินมา1 ลูกวงเล็บปิดเอาน้ำใส่ไปหน่อยหนึ่งเอาข้าวสารใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็ปิดฝาท่านถามว่าฉันแกงบอลไหมหลวงพ่อปานบอกว่าฉันท่านก็เอื้อมไปหยิบเอาบอลมาตัดไม่ต้องปอกตัดเหมือนที่เขาแกงกันแล้วก็ใส่ในหม้อน้ำใส่หน่อยหนึ่ง
แล้วก็เอาฝาปิด หลังจากนั้นท่านก็คุยกันไปสักพักหนึ่งท่านก็ถามหลวงพ่อปานว่าหิวหรือยังท่านจะเป็นประมาณสัก2 โมงเช้าก็เป็นอันว่าเมื่อหลวงพ่อปานบอกว่าหิวแล้วท่านก็เปิดหม้อข้าวขึ้นมาข้าวสุกเต็มหม้อมีควันคลุ้งแสดงว่าข้าวสุกและยังร้อนมากเหมือนกับยกลงจากเตาใหม่ๆวงเล็บเปิดความจริงก็ตั้งกับพื้นดินวงเล็บปิดแล้วก็เปิดฝาหม้อแกงขึ้นแกงเต็มหม้อเอามากินรสชาติเหมือนแกงบอนธรรมดาอร่อยมากวงเล็บเปิดนี่ก็เป็นส่วนพิสดารส่วนหนึ่งขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเข้าใจว่าคนหลายๆคนอาจมีความเห็นไม่เสมอกันอาตมาก็ไม่คัดค้านความเห็นของท่านนี่เป็นเรื่องของอภิญญาวงเล็บปิดเมื่อกินข้าวเสร็จท่านก็คุยกันแล้วก็หันมาถามคุณ2 องค์นี้สนใจเรียนอิทธิฤทธิ์ไหมอีก2 องค์ตอบว่าสนใจเรียนเรื่องฤทธิ์หลวงพ่อปานท่านบอกว่า2 องค์นี้เขาชอบเล่นฤทธิ์มากแต่อีกองค์หนึ่งนี้ไม่ชอบรู้เห็นโดยเฉพาะไปได้ตามกำลังใจนี้ที่เรียกว่ามโนยิทธิชอบเล่นทางใจมากกว่าเล่นทางกายท่านก็เลยหันมาถามอาตมาว่าทำไมไม่ชอบเล่นทางกายเราไปสวรรค์เราไปนรกด้วยกายตนเองเป็นการดีนะก็ตอบท่านว่าผมมีความรู้สึกว่าเหมือนกันการไปด้วยกายก็เป็นของไม่แปลกการไปด้วยใจก็เป็นของไม่แปลกคือเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆมันไม่ใช่มันไม่ใช่ของเราเวลาตายจริงๆไม่ได้นำร่างกายไปด้วยผมเลยไม่สนใจท่านมองหน้านิดนึงท่านบอกว่าความจริงเป็นของไม่เกินความสามารถใช่ไหมก็กราบเรียนท่านว่าไม่แน่ใจครับมันจะเกินความสามารถหรือไม่เกินความสามารถผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมไม่นิยมใช้มันผมใช้เฉพาะใจอย่างเดียวทางกายร่างกายพระพุทธเจ้าท่านห้ามในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านห้ามก็เกรงว่าจะเผลอถ้าเผลอเป็นการผิดพุทธบัญญัติอาจจะมีโทษวงเล็บเปิดคำว่ามีโทษอย่างนั้นก็ไม่ทราบว่าท่านจะปรับโทษอะไรวงเล็บปิดท่านก็เลยบอกว่าก็ดีเหมือนกันถ้ามีความสันโดษอย่างนั้นก็ดีแต่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะอยู่ที่นี่ถ้าอยากจะเที่ยวที่ไหนก็บอกให้ทราบก็ถามท่านว่าท่านอยู่ที่นี่มานานหลายปีไหมท่านบอกว่าอยู่ที่นี่มาเกิน10 ปีถามท่านว่าฉันข้าวแบบนี้หรือท่านบอกว่าปกติท่านไม่ฉันเลยท่านอยู่ด้วยธรรมปิติ ก็มีความสนใจมากก็ถามว่าธรรมปิติเป็นอย่างไรครับท่านบอกว่ามีความอิ่มโดยธรรมก็ถามว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้านิโรธสมาบัติใช่ไหมท่านบอกว่าคนละอย่างทำปิติกับนิโรธสมาบัติคนละอย่างผมไม่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ก็ถามท่านว่าท่านบอกว่าในเมื่ออยู่องค์เดียวอย่างนี้อยู่ป่าอย่างนี้ก็มีอาหารการสงัดก็น่าจะเข้านิโรธสมาบัติได้ท่านบอกว่านั่นเป็นขั้นตอนของธรรมะการปฏิบัติเราต้องรู้จริงนิโรธสมาบัติเป็นภาระของพระอรหันต์ท่านก็กราบเรียนถามท่านว่าท่านยังไม่เป็นพระอรหันต์หรือมีฤทธิ์ขนาดนี้น่าจะเป็นพระอรหันต์พระที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ยังสามารถมีฤทธิ์ได้อย่างนี้ผมก็อัศจรรย์ใจท่านก็ตอบตรงๆว่าท่านบอกว่าผมนี่เป็นพระญาณโลกีมีบางครั้งผมก็มีความรู้สึกว่าผมเป็นพระอรหันต์
เพราะว่าผมสามารถระงับความรักในระหว่างเพศ ความโกรธ ความโลภ ความหลงได้ แต่ว่ากำลังใจมันมีอาการหนักหน่วง เวลานี้ไม่สนใจกับอะไรทั้งหมด มีการสนใจอย่างเดียวคือยานสมาบัติที่อยู่ที่นี่ก็มีความสุข เพราะเทวดานางฟ้าท่านช่วย ท่านสงเคราะห์สถานที่เตียนได้ทั้งหมดก็ไม่ใช่มือของผมเองไม่สามารถทำบริเวณข้างถ้ำให้เตียนได้ แม้แต่ในถ้ำก็ใหญ่เหลือเกิน ในถ้ำนั้นความจริงถ้าจะสร้างกุฏิกันได้ 2-3 หลังใหญ่ถ้ำใหญ่มากปากถ้ำเล็กแต่ว่าในถ้ำใหญ่มีหลืบมีชันมีตอนมีหลายตอนด้วยกันที่ราบเรียบขึ้นมาได้ก็อาศัยเทวดาบ้างนางฟ้าบ้างท่านสงเคราะห์แล้วท่านก็คุยต่อไปว่าจากถ้ำนี้ก็มีอีกหลายถ้ำที่อยู่ข้างหน้าข้างๆนี้ที่สถานที่แห่งนี้เดิมทีเดียวเป็นเมืองใหญ่ใกล้ๆถ้ำนี้ท่านชี้บริเวณไปข้างหน้าบริเวณเป็นทุ่งข้างหน้าเป็นทุ่งใหญ่พอสมควรท่านบอกว่าที่ตรงนั้นเป็นเมืองใหญ่ในอดีตและถ้ำที่อยู่ใกล้ๆกับถ้ำนี้ก็ดีหรือถ้ำนี้ก็ดีเป็นที่เก็บสมบัติของพระราชาเวลานี้ทรัพย์สินของพระราชามีทองเป็นต้นที่เก็บไว้ตามถ้ำต่างๆใกล้ๆนี้ยังมีมากพอตอนสายๆหน่อยท่านก็ชวนไปดูไปถึงถ้ำหนึ่งอยู่ใกล้ชิดกันมากไม่ไกลนักเขาติดกันอาจจะเป็นเทือกเขาเดียวกันแต่เป็นถ้ำคนละถ้ำพอเข้าไปใกล้ๆก็มีเสียงอึกทึกโฮครามคึกครั้นไปข้างหน้าเสียงดังสนั่นมากไม่ใช่ว่าต้องเงียนหูฟังชัดๆเสียงท่านบอกว่านี่ข้างในนะไม่ต้องขนของหนีไม่มีใครเขาเอาอะไรหรอกนี่เจ้าของเดิมเขามาแล้วจำไม่ได้หรือจะพาเจ้าของเดิมเขามาดูทรัพย์สมบัติเก่าของเขาไม่จำเป็นต้องเอาหนีถึงแม้ว่าจะวางไว้ข้างหน้าถ้ำก็ไม่มีใครหยิบเขาหยิบเพราะพระธุดงค์ขณะนี้เขาไม่หยิบเงินไม่หยิบทองไม่สนใจในทรัพย์สินเสียงนั้นก็สงบไปในที่สุดก็ต้องแหวกเทวันเข้าไปในถ้ำปากถ้ำเล็กคำว่าเล็กหมายความว่าคนเดินลอดได้มีความกว้างสักไม่ถึง2 วาดีแต่เข้าไปข้างในเป็นโพรงใหญ่มากเป็นถ้ำกว้างมากเข้าไปดูทรัพย์สินต่างๆวางเรียงรายสวยสดงดงามทองแท่งเล็กทองแท่งใหญ่เงินแท่งเล็กเงินแท่งใหญ่และเครื่องประดับเฉพาะทองจริงๆถ้าจะเทียบน้ำหนักก็ไม่ทราบว่าน้ำหนักเท่าไหร่เพราะมันวางเป็นกำแพงวางเรียงกันเป็นระเบียบเป็นกำแพงยาวเหยียดเครื่องประดับประดาสวยสดงดงามเครื่องกษัตริย์ก็มีก็รวมความว่าไปเจอทรัพย์สมบัติเก่าก็ถามท่านว่าใครครับที่ว่าเคยเป็นเจ้าของท่านหันมาถามอาตมาบอกว่าคุณนั่นแหละเคยเป็นลูกของกษัตริย์เมืองนี้ถามว่าสมัยใดไหนท่านบอกว่าสมัยโพ้นนู้นตั้งแต่คนไทยยังไม่เข้ามาไทยชุดใหญ่ยังไม่เข้ามาทางภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ในระหว่างนั้นเป็นเมืองย่อมเขตของเมืองก็ไม่กว้างขวางนักจากนี้ไปทางทิศใต้ก็เลยเมืองชัยนาทไปถึงสวรรณบุรีเวลานั้นเมืองชัยนาทก็เป็นเมืองหนึ่งเมืองสวรรณบุรีก็เป็นเมืองหนึ่งเป็นประเทศหนึ่งแต่ที่ขึ้นกับเมืองนี้ทางทิศตะวันออกไปก็เลยลพบุรีไปนิดหน่อยประมาณพระพุทธบาททางทิศเหนือก็เลย
ท่าตะโกไปนิดหน่อยทางทิศตะวันตกก็เลยเมืองนครสวรรค์ไปนิดหน่อยเป็นอาณาเขตไม่มากแต่ก็ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งเป็นประเทศหนึ่งแต่เป็นประเทศมหาอำนาจก็พากันดูทรัพย์สินก็ท่านก็บอกว่าทรัพย์สินอีกจุดหนึ่งของคุณยังมีอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่ถ้ำหลังเมืองชัยนาทผมจะพาไปดูเมื่อชมที่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาปากถ้ำความจริงดูหลายถ้ำเล็กๆถ้ำใหญ่มีทรัพย์สินมากมายเหลือเกินถ้าพูดอย่างนี้นะบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมว่าอำนาจของผีสิ่งใดก็ตามที่ผีเฝ้าไว้ถ้าผียังไม่ยอมให้ท่านจะไม่พบของนั้นเมื่อเข้าไปในถ้ำนั้นถ้าผียอมให้เมื่อไหร่ก็จะพบของนั้นที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าเวลานี้คนต้องการทรัพย์สินมีมากบางทีท่าน อาจจะลองพิสูจน์แต่ความจริงถ้าท่านมั่นใจในตัวเองของท่านว่าท่านพูดกับผีได้ก็เชิญไปพิสูจน์ได้หลังจากนั้นเมื่อออกจากถ้ำนั้นแล้วชมกันพอดีพอควรก็ประมาณบ่าย1 โมงท่านก็พาไปหลังจังหวัดชัยนาทความจริงถ้าจะเดินกันจริงๆต้องใช้เวลาประมาณ1 วันแต่ว่าท่านพาเดินชมนกชมไม้ไปตามประเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏถึงถ้ำนั้นผมเลยเปิดเวลานี้มารู้จักทีหลังเขาเรียกกันว่าเขาพรองเวลานี้เป็นวัดอยู่หรือเป็นสำนักสงฆ์อยู่บนยอดเขาพรองวงเล็บปิดก็พาไปที่ถ้ำหนึ่งเป็นปากถ้ำเล็กๆและก็มีหินสีขาวอยู่ก้อนหรือ2 ก้อนเป็นสัญลักษณ์อีกแถบหนึ่งมีหินวางเรียงรายกันคล้ายๆหินเขามาปะใหม่แต่เกาะกันแน่นไม่เรียบร้อยเหมือนที่อื่นท่านบอกว่าตรงนี้เป็นปากถ้ำเวลานั้นกษัตริย์เมืองนั้นก็เอาทองมาเก็บที่นี่ข้างในเป็นถ้ำใหญ่ก็ถามท่านว่าท่านบอกว่าจะเข้าไปดูไหมท่านบอกเข้าไปดูมีไม่ต้องงัดหินเข้าไปหรอกทางนี้มีท่านก็เดินเข้าไปปากถ้ำก็กว้างประมาณสัก2 วาเข้าไปก็เล็กเข้าไปทุกทีเข้าไปหน่อยนึงพบว่ามีน้ำพอมีน้ำเข้าไปก็เจองูหงอนนอนอยู่ชูหัวขึ้นดูท่านก็เรียกท่านว่าท่านมหานาคาท่านบอกว่าลูกชายท่านมาแล้วอยากจะดูทรัพย์สินท่านงูมหานาคาก็หายไปทันทีอีกประเดี๋ยวเดียวก็ปรากฏเป็นคนเดินออกมาจากข้างในบอกนิมนต์ครับใครจะชมอะไรบ้างก็เชิญชมตามสบายผมเป็นคนเฝ้าก็เลยแปลกใจถามว่ามหานาคาคือใครครับท่านบอกว่ามหานาคาเป็นเทวดาของทิศตะวันตกของท้าววิรูปักษ์ท้าวมหานาคาคือกษัตริย์องค์กรเมื่อก่อนที่จะตายก็มีความฝังใจในทรัพย์สินที่ตนเก็บไว้การเก็บทรัพย์สินนี่เก็บไกลเมืองออกมาเพื่อเป็นการป้องกันคิดว่าถ้าข้าศึกเข้ามายึดเมืองทางนู้นก็ยังมีทรัพย์สินส่วนนี้เอาไว้ใช้ต่อไปเป็นการป้องกันเขาไม่แน่ใจว่าจะมีข้าศึกมาโจมตีไหมจึงเก็บไว้ที่นี่เพื่อใช้สอยเผื่อว่าตอนต้องถอนทัพหนีออกมาจากเมืองหลวงอาจจะมายับยั้งตั้งฐานที่นี่ก็ได้ก็จะได้ใช้ทรัพย์สินส่วนนี้ไปพลางๆก่อนก็มีมากพอสมควรเมื่อเข้าไปชมก็พบว่า ท่องทองแท่งถ้าคิดเป็นตันมองแล้วดูคิดว่าเลย4 ตันก็ไม่น้อยเฉพาะทอง
ท่งใหญ่ทองแท่งเล็กๆย่อมๆยังมีอีกสั้นๆถ้าคิดเฉลี่ยแล้วจริงๆทั้งหมดเกิน10 ตันแล้วท่านก็ถามท่านมหานาคาที่วงเล็บเปิดที่แรกท่านคุยกับนาคแล้วตอนนี้มาคุยกับคนรูปร่างหน้าตาดีวงเล็บปิดท่านถามว่าท่านมหานาคาท่านจำลูกชายท่านได้ไหมท่านผู้นั้นก็บอกว่าท่านจำได้เพราะจำได้จึงมาคอยปกติไม่ได้อยู่ที่นี่วันนี้มาคอยอยากจะชี้ให้ดูทรัพย์สินว่าทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อต้องการเมื่อไหร่มาเอาได้เมื่อนั้นจุดธูปบอกโยมก็แล้วกันเป็นของไม่ยากในเมื่อท่านอนุญาตก็ยอมรับว่าถ้าจำเป็นก็จะนำไปใช้แต่ว่าการนำไปใช้ก็เกรงอันตรายจากโจรผู้ร้ายท่านก็เลยบอกว่าโจรผู้ร้ายเป็นของไม่แปลงในเมื่อการนำไปจะให้ไปทีละน้อยแล้วก็ป้องกันไม่ให้คนเห็นไม่ให้คนรู้ไม่ให้คนทราบสมมติว่าใส่หรือใส่ถุงหรือใส่ไถไปเขาจะมีความเข้าใจเป็นอย่างอื่นไม่ใช่ทองนี่เป็นเรื่องของการไปธุดงค์คราวนั้นเป็นอนุภาพของพระเมื่อคุยกับท่านพอตามสมควรก็ถามท่านบอกว่าเวลานี้ท่านต้องการเฝ้าทรัพย์อยู่ที่นี่หรือท่านบอกว่าความจริงน่ะจิตมันห่วงกังวลถึงพวกคุณนี่แหละเกรงว่าจะไม่มีทรัพย์สินเป็นเครื่องกินอยู่กันไปเกิดในต่างถิ่นแล้วก็ไม่ทราบว่าทรัพย์สินของตนที่มีอยู่แต่กังวลอย่างอื่นนอกจากนี้ก็ไม่มีตามปกติแล้วผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ผมอยู่ที่วิหารของผมเป็นวิมานอยู่ในอำนาจของท้าววิรูปักษ์ทางทิศตะวันตกท่านก็ถามว่าต้องการทรัพย์สินไหมก็เลยบอกท่านว่าเวลานี้กำลังธุดงค์เรื่องการต้องการทรัพย์สินไม่มีต้องการทรัพย์สินเมื่อไรอาบัติก็เกิดเมื่อนั้นนั่นคือมดแดงจะกัดตายท่านก็ชอบใจแล้วหลวงพ่อปานก็หันไปถามท่านบอกว่าลูกชายนี้จะมีโอกาสได้ใช้ทรัพย์สินนี้ไหมท่านก็ยิ้มท่านบอกว่าถ้าลูกชายผมเชื่อท่านก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ทรัพย์สินส่วนนี้หรือส่วนอื่นส่วนโน้นก็ไม่ได้ใช้ส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้ถ้าลูกชายผมไม่เชื่อท่านถ้าเขาสึกออกไปเขาก็มีสิทธิ์จะได้ใช้หลวงพ่อปานก็ถามว่าถ้าเขาสึกออกไปเขาจะมีความสุขหรือมีความสุขท่านก็ตอบว่าคนที่สึกมาเป็นฆราวาสคนที่มีความสุขจริงๆไม่มีแต่ความทุกข์หลวงพ่อปานท่านถามว่าอยากจะให้ลูกชายสึกหรือไม่อยากให้ลูกชายสึกท่านก็บอกว่าผมไม่อยากให้ลูกชายสึกครับเพราะต้องการเกิดเป็นมนุษย์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ผมเป็นมนุษย์มาแล้วเวลานี้ถึงแม้ว่าผมจะเป็นเทวดาก็ยังมีความเหน็ดเหนื่อยต้องมีภาระเวลานี้พระทั้งหมดที่มานี้อย่างต่ำก็เป็นพระญาณโลกีและบางท่านก็ทรงญาณโลกุเตระคือเป็นพระอริยเจ้าแต่ผมอยากจะให้ทุกท่านหวังนิพพานมากกว่าผมเองก็เช่นเดียวกันผมเคยฟังเทศขององค์สมเด็จพระขวัญคือพระพุทธเจ้าสมัยที่ท่านยังพระชนอยู่ฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบรมครูครั้งเดียวก็เป็นพระโสดาบันเวลานี้ผมก็เป็นพระโสดาบันผมก็ไม่หวังในลาภยศสรรเสริญสุขในความเป็นมนุษย์ต่อไปต้องการนิพพานจุดเดียวเมื่อคุยกันตามสมควรแล้วหลวงพ่อปานก็ถามลูกว่าลูกชายออกเดินทางมาธุดงค์อย่างนี้จะให้การคุ้มครองไหมท่านก็บอกว่าต้องให้การคุ้มครองสิครับความจริงเมื่อก่อนออกจากวัดผมก็มาด้วยไม่ได้พบผมเฉพาะที่นี่ผมมาด้วยและก็มากันหลายคนมากันมาก
ตามที่ทุกท่านเห็นแล้วหลวงพ่อปานก็ขอบคุณท่านหลังจากนั้นก็ลาท่านกลับท่านบอกว่าถ้ากลับผมจะไปส่งแล้วท่านก็เดินนำหน้าพอเดินนำหน้าออกมาปรากฏว่ามีเขาแหลมหลังตาลีท่านก็แวะเข้าไปอีกจุดนั้นท่านบอกว่าที่เขาแหลมนี้ทรัพย์จุดหนึ่งของเราก็ยังมีอยู่ที่นี่เพราะเวลานั้นเราเกรงสงครามมันจะเกิดขึ้นต้องเอาทรัพย์ทองคำมาฝังไว้ในที่ต่างๆกันออกจากเขาแหลมแล้วก็เดินเลี่ยงไปใช้เวลาประเดี๋ยวหนึ่งก็ถึงถ้ำชอนเดือก็เป็นอันว่าบรรดาพุทธบริษัทวันแรกที่เข้าอยู่เขาช่อนเดือคือวันรุ่งขึ้นพบกับสิ่งมหัศจรรย์คือพระไม่ต้องฉันข้าวแล้วก็ได้พบสมบัติเก่าๆที่ผียืนยันว่าเป็นทรัพย์สมบัติของเราเองถ้าถามถึงความรู้สึกถึงการเห็นทองคำเห็นเพชรนินจินดาเห็นของมีคุณค่ามากมีความรู้สึกอย่างไรก็ตอบตรงๆเวลานั้นใจมันจืดถ้าพูดถึงรสอาหารแล้วใจมันจืดสนิทเพราะจิตใจกำลังทรงอารมณ์อยู่ในเรื่องของธุดงค์ไม่มีความรู้สึกอยากได้และก็มีความรู้สึกอยู่ตอนหนึ่งว่าเดิมทีทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้เป็นของเราวงเล็บเปิดคำว่าเป็นของเราคือเราเคยครอบครองทรัพย์สมบัติส่วนนี้อยู่วงเล็บปิดหลังจากนั้นเราก็ตายไปแล้วนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเราจึงโผล่ขึ้นที่นี่แล้วเพิ่งมารู้ทีหลังว่านี่เป็นทรัพย์ของเราถ้าหากว่าเราจะปกครองทรัพย์นี้ต่อไปอีกเราก็ตายอีกความแก่ความป่วยความตายเป็นของปกติในเมื่อมันจะต้องตายอีกการมีทรัพย์สินก็ไม่เกิดประโยชน์ความรู้สึกเวลานั้นก็เฉยๆรู้สึกแต่เพียงว่าก็ดีเหมือนกันในสมัยหนึ่งในชีวิตของเราที่ท่องเที่ยวในภพต่างๆก็เคยเป็นรูปของกษัตริย์และจะได้เป็นกษัตริย์กับเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบกษัตริย์เมืองเล็กๆจะเทียบถ้าจะเทียบเวลานี้ก็ประมาณเนื้อที่1จังหวัดแต่ภายในเขตเล็กๆก็ยังมีเมืองขึ้นอยู่2 ถึง 3เมืองถ้าจะหันไปดูสภาพเมืองเก่าก็มันก็เป็นเมืองย่อมๆมีคนไม่มากไม่หมายนักแต่ว่าเวลานั้นทองมากที่ทองมีมากเพราะกษัตริย์เก็บภาษีในการหาทองและกษัตริย์ก็มีเกณฑ์ให้ทหารให้ราษฎรเป็นคนร่อนทองและก็ปันส่วนกับกษัตริย์ได้มากราษฎรได้น้อยแต่เขาก็มีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเขาแลกกันด้วยทองแหล่งทองมีหลายจุดอย่างแหล่งทองลพบุรีก็มีแห่งหนึ่งแหล่งทองที่อำเภอท่าตะโกก็มีแหล่งทองก็มีอยู่แหล่งหนึ่งแล้วแหล่งทองที่อำเภอสวรรณบุรีก็มีอีกแหล่งหนึ่งก็จบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ